สวัสดีครับพบกับผมหลอดวงพายุครับโอ้ยหายไปโดนหลายพี่น้องเลยหายไปนานแบบชนิดจนเพิ่นว่าเฮ็ดเศร้าเฮ็ดคลิปแล้วบ่ยังบ่ทันเศร้าเด้อครับเด้อพอดีเอากีตาร์ไปส่องครับนี่เอากลับมาแล้วครับโอเวชั่นกลับมาแล้วนะครับผู้ใดที่บ่ได้ยังก็ติดตามช่องรักมันนี่ออฟฟิเชียลอยู่เอากลับมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้มื้อนี้อยู่ครับมือพินครับ มันเป็นทางไหน มือพินมาแต่ไสนอ มาจากสารคามครับผม เพิ่นมาไก่ครับเพิ่นมาจากมหาสารคามอ่ะมาบรรเลงใส่กันจังหน่อยเบิ่งกันนะ